ถ้าเรากลัวว่ามันจะไม่นี่ใช่ไหมเราเอากระดาษใส่ข้างในนะก็ฉีกตรงนี้ทำเป็นกาวเสริมนี่เอาของปอกเนี่ยเวลาทานะทาแค่นี้นี่อุปกรณ์เนี่ยตัวเนี้ยทาแค่อย่างนี้เบาๆบางๆหมดแล้วใช่ไหมแล้วทำยังไงรู้ไหมเหมือนกาวตัวเนี้ยแปะแล้วทำเป็นเนื้อกาวนะเห็นไหมทำบ้านใช่ไหมไม่ได้นี่เราใส่ไปแล้วเอาอันนี้ก็ได้แล้วก็ฉีกข้างในฉีกแบบนี้แล้วโอปอทาเบาๆพอทาบางๆนิดเดียวพอแต่แค่นั้นแล้วก็ทาให้มันบางๆใช่แค่นี้ก็ได้แล้วอย่าไปทะเลาะกันได้อย่าไปทะเลาะคนนี้นะอย่าไปทะเลาะนะทาให้มันบางๆหรือให้มันเล็กอย่างนี้มันจะหนาก็จับเลยใช่ปกติเลยติดเบาๆเพราะว่าเรายังไม่แห้งถ้าตัวนี้มันจะแห้งเร็วมันก็จะช่วยให้เราเขาเรียกลดโลกร้อน
ของใครคะ ของ Oppo ของใคร อันนี้ของ iPhone ค่ะดำของ iPhone แดงของ Oppo โอเคค่ะ วันหลังจะทำอีกไหมคะเนี่ย ทำอันนี้